ปริเฉกที่12อานิสงส์ของการได้พบและได้ยินในสมัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปล่งมหารัศมีส่องสว่างจากเหนือพระเศียรเป็นรัศมีจำนวน100,000 โกฏในขณะที่ทรงเปล่งรัศมีที่เรืองรองอยู่นั้นก็ยังบังเกิดเสียงดนตรีที่ไพเราะสนอโสดทรงรับสั่งกับบรรดาเทวดานาคและสัตว์ในคติ8ว่าวันนี้เธอทั้งหลายที่อยู่ดาวดึงส์เทวโลกแห่งนี้ต่างก็ได้ยินตถาคตสดุดีชื่นชมในจริยาวัดของกสิทธิคันโพธิสัตว์ที่ยังประโยชน์สุขแก่หมู่สัตว์ทั้งเทวดามนุษย์และภพภูมิอื่นๆเป็นอันมากข้อนี้เป็นอจินไตยเป็นเรื่องราวที่ก้าวพ้นวิสัยของปุถุชนเป็นฐานะของผู้ที่ได้บรรลุภูมิทั้ง10ของโพธิสัตว์และเป็นเรื่องราวของผู้ที่ไม่เสื่อมถอยจากพระสัมมาสัมโพธิญาณอันเป็นที่สุดแล้วกสิทธิคันโพธิสัตว์นี้มีความปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายได้สำเร็จพุทธภูมิก่อนแล้วตนเองจึงจะบรรลุพระโพธิญาณในสมัยนั้นในธรรมสภาแห่งนั้นมีพระมหาโพธิสัตว์องค์หนึ่งนามว่าอวโลกิเตศวรได้ลุกขึ้นจากอาสนะแล้วประนมก่อนถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระกสิทธิคันมหาโพธิสัตว์นี้เปี่ยมล้นด้วยจิตเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ต่อสัตว์ผู้มีบาปทั้งปวงได้นิรมานกายจำนวน1,000,000 โกฏเพื่อโปรดสัตว์ทั่วโลกธาตุและทั่วจักรวาลจำนวน1,000,000 โกฏบารมีและอานุภาพของพระกสิทธิคันเป็นอจินไตยโดยแท้ข้าพระองค์ได้ฟังพระผู้มีพระภาคกับทั้งพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีประมาณในทิศทั้ง10ต่างก็สดุดีพระกสิทธิคันโพธิสัตว์หากว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตปัจจุบันและอนาคตจะรับสั่งถึงบุญบารมีของพระกสิทธิคันก็จะไม่หมดสิ้นเลยเมื่อครู่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับมหาชนทั้งหลายว่าทรงปรารภจะสดุดีพระคุณของพระกสิทธิคันโพธิสัตว์ในการที่ท่านได้ยังประโยชน์นานาประการต่อสรรพสัตว์ขอพระองค์ตรัสเพื่อยังให้หมู่สัตว์ในปัจจุบันและอนาคตได้เกิดความเลื่อมใสและได้รับบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เถิดพระเจ้าข้าเธอเองก็มีบุญสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่กับสรรพสัตว์ในสหโลกธาตุนี้รวมถึงหมู่เทวดาและสรรพสัตว์ที่มีบาปในภูมิทั้ง6หากพวกเขาได้ยินชื่อหรือเห็นรูปของเธอเท่านั้นก็จะเกิดจิตศรัทธาและสรรเสริญทำให้เข้าสู่พระโพธิมรรคที่ไม่มีวันถอยกลับอีกหรือจะได้รับความสุขทั้งในโลกมนุษย์และเทวดาเมื่อปัจจัยต่างๆพร้อมแล้วก็จะได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าเขาจะได้ตรัสรู้เมื่อใดบัดนี้เธอมีเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ต่อสรรพสัตว์เทพนาคทั้งปวงจึงปรารถนาให้ตถาคตกล่าวถึงคุณความดีของกสิทธิคันโพธิสัตว์เพื่อประโยชน์ของหมู่สัตว์ตถาคตจะกล่าวณบัดนี้เธอจงตั้งใจฟังให้ดีเถิดข้าพระองค์ยินดีรับฟังยิ่งแล้วพระเจ้าข้าในบัดนี้และอนาคตจะมีหมู่เทวดาที่สิ้นบุญจากเทวโลกได้เห็นนิมิต5 อย่างคือ 1. เห็นดอกไม้ในวิมานของตนเหี่ยว
และไม่หอม 2. ผ้าทรงดูหม่นหมอง 3. อยู่ไม่มีความสุขมีเหงื่อใครไหลจากรักแร้ 4. อาสนะร้อนและแข็งกระด้าง 5. กายของเทพพยดานั้นเหี่ยวแห้งเศร้าหมองไม่มีรัศมีซึ่งบ้างจะต้องตกอบายภูมิเมื่อเทวดาเหล่านั้นเกิดนิมิต5ประการนี้หากได้เห็นรูปหรือได้ยินชื่อของกสิทธิคันโพธิสัตว์แล้วเกิดความเลื่อมใสกราบไหว้บูชาเทวดาเหล่านั้นจะมีบุญเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปอีกไม่ต้องจุติจากเทวโลกเพื่อไปรับทุกข์ในอบายภูมิอีกหากนำดอกไม้หอมอาภรณ์อาหารและเครื่องดื่มรัตนะของมีค่ามาบูชาด้วยแล้วเทวดาเหล่านั้นก็จะยิ่งได้รับบุญกุศลไม่มีขอบเขตประมาณดูก่อนอวโลกิเตศวรในปัจจุบันและอนาคตหากมีหมู่สัตว์ในภูมิทั้ง6ที่กำลังจะสิ้นชีพหากสามารถได้ยินนามของกสิทธิคันโพธิสัตว์เพียง1 ครั้งก็จะพ้นจากอบายภูมิ3ได้แล้วจักประสาใดกับการที่พ่อแม่ญาติมิตรลูกหลานของผู้ที่กำลังจะสิ้นชีพนำเอาทรัพย์สมบัติในบ้านออกขายเพื่อนำมาปั้นหรือวาดรูปของกสิทธิคันโพธิสัตว์ก่อนที่ผู้ป่วยจะสิ้นใจจงให้เขาได้เห็นและได้ยินให้รับรู้ว่าญาติมิตรได้ขายทรัพย์สินเพื่อนำเงินมาปั้นหรือวาดรูปของกสิทธิคันโพธิสัตว์แทนเขาหากว่าผู้นั้นมีกรรมหนักเป็นทุกข์ทรมานและเจ็บป่วยมากกุศลครั้งนี้จะทำให้อาการป่วยทุเลาลงมีอายุยืนหรือเมื่อหมดอายุไขแล้วจะต้องตกอบายภูมิกุศลครั้งนี้จะทำให้วิบากกรรมนั้นสูญสิ้นไปหลังจากสิ้นชีพแล้วก็จะไปเกิดในเทวโลกเสวยสุขอันเป็นทิพย์ดูก่อนอวโลกิเตศวรในอนาคตหากผู้ใดพลัดพรากสูญเสียบุพการีหรือพี่น้องตั้งแต่อายุอย่างน้อยเมื่อเติบโตขึ้นแล้วได้หวนรำลึกถึงพ่อแม่เครือญาติโดยไม่รู้ว่าเขาเหล่านั้นเกิดอยู่ที่ใดหากผู้นั้นปั้นวาดหรือได้ยินนามของกสิทธิคันโพธิสัตว์แล้วสักการะบูชาด้วยความเลื่อมใสตั้งแต่1 วันถึง7 วันด้วยจิตศรัทธาที่ไม่เสื่อมถอยเครือญาติของผู้นั้นแม้กำลังรับทุกข์ทรมานอยู่ในอบายภูมิหลายกับก็จะอาศัยกุศลนี้ช่วยให้หลุดพ้นออกมาได้แล้วไปเสวยสุขบนเทวโลกหากเครือญาติของเขาได้เสวยสุขบนเทวโลกอยู่แล้วก็อาศัยกุศลนี้ทำให้มีกุศลที่ประเสริฐยิ่งขึ้นไปอีกหากบุคคลนั้นนมัสการปฏิมาของกสิทธิคันโพธิสัตว์ด้วยความแน่วแน่และภาวนานามครบ10,000 จบภายใน21 วันกสิทธิคันโพธิสัตว์จะมาปรากฏกายในรูปแบบต่างๆเพื่อบอกว่าญาติมิตรของเขาไปเกิดอยู่ที่ใดบ้างกสิทธิคันโพธิสัตว์จะบันดาลด้วยฤทธิ์ทำให้เขาได้พบญาติมิตรในความฝันหากยิ่งสามารถภาวนานามของกสิทธิคันโพธิสัตว์วันละ 1,000 ครั้งทุกๆวันจนครบ 1,000 วันโดยไม่ว่างเว้นกสิทธิคันโพธิสัตว์จะบัญชาให้เจ้าที่และวิญญาณในที่พักอาศัยตามคุ้มครองจนกว่าเขาจะสิ้นชีวิตบันดาลให้เขา